สวัสดีค่ะ Island English จะพาผู้เรียนมาวิเคราะห์การทำข้อสอบภาษาอังกฤษโดยมีอาจารย์ Robert Eastland เป็นต้นแบบการออกเสียงภาษาอังกฤษและอาจารย์ยูดีช่วยอธิบายเทคนิคการหาคำตอบของโจทย์ในแต่ละข้อถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยค่ะ This is our English test tutorial 1A. Directions Choose the best answer to complete the sentence. Number 1 The biographer of one of the oldest citizens blank a story about personal habits right now. A Are writing. B Writes. C Is writing. D Writing. ในการหาคำตอบที่ถูกต้องของโจทย์ข้อนี้ให้มาดูที่ตัวเลือกก่อนเลยว่าจะเห็นแบ่งออกเป็น2 อย่างก็คือตัวแรกเป็น present continuous ก็คือ verb be บวกด้วย verb ing โครงสร้างลักษณะนี้เราจะใช้กับกิจกรรมที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนั้นๆส่วนข้อ B เห็นคำว่า writesเป็น verb ช่องที่ 1เราจะใช้ก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นเป็นเรื่องจริงหรือพฤติกรรมที่เราทำเป็นประจำทุกๆวันกลับมาดูที่โจทย์กันนะคะเราจะหาตัวไหนได้บ้างที่เป็นคำระบุเวลาเราจะมาดูคำว่า right now คีย์เวิร์ดตัวนี้บอกถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้จำได้ไหมคะโครงสร้างที่อาจารย์ให้ไปคือโครงสร้าง verb be บวก verb ing ข้อที่เราจะตัดทิ้งข้อแรกเลยก็คือข้อ be boyที่มันไม่ถูกต้องก็เพราะว่ามันเป็น verb ช่องที่ 1ต่อมาเลยเราสามารถตัดตัวไหนได้อีกนะตัดข้อ the dog ทิ้งเพราะว่าโครงสร้างขาด verb be ไปใช่ไหมคะต่อมาจะเห็นว่าข้อ A และข้อ C มีตัวหนึ่งที่แตกต่างกันออกไปก็คือคำว่า are ซึ่งเราจะใช้กับประธานที่มีหลายๆอย่างหรือว่า C เห็นคำว่า is เราจะใช้กับประธานที่มีอันเดียวกลับมาหาประธานของโจทย์ข้อนี้กันค่ะ So where is the subject for this sentence? It's a little tricky because the last word before the blank is citizens, and we see the S at the end of citizens and think, oh, maybe it's a plural subject. Citizens is plural, but it is not the subject. The subject is biographer. Thanks for your explanation. ในข้อนี้เราก็จะเห็นว่าคำนามที่เข้าข่ายสามารถเป็นประธานได้ก็จะมี2ตัวแต่คำว่า citizens มี s ตรงนี้ทำไมถึงไม่ใช่ประธานล่ะเพราะว่าผู้เรียนจะเห็นคำว่า of เป็น preposition ถ้าหลังคำว่า of มีคำอื่นๆที่ตามหลังมาในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า prepositional phrase สิ่งเหล่านั้นจะไม่ใช่ประธานค่ะโจทย์ในลักษณะนี้เราจะพบกันได้บ่อยๆแล้วก็จะทำให้ผู้ทำข้อสอบหลงประเด็นในการเลือกหาประธานที่ถูกต้องอย่าลืมนะคะถ้าเจอ preposition แล้วมีคำหลายๆคำที่ตามหลังมาเราจะหาประธานไม่เจอประธานจะอยู่ตัวแรกก่อน preposition ในข้อนี้ biographer ก็คือประธานเห็นไหมคะว่าไม่มี s ตามหลังแสดงว่าเป็นประธานคนเดียวคำนี้แปลว่าอะไรคำนี้แปลว่านักเขียนชีวประวัติของคนอื่นนะคะไม่ใช่ของตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของตัวเองเราจะเรียกว่า Autobiographer. เราได้ประธานแล้วใช่ไหมคะมีคนเดียวเราจะเลือกตัวไหนดีระหว่าง A กับ C ข้อนี้ง่ายมากๆเลยประธานเป็นคนเดียวเราจะเลือก is ตัดข้อ A ทิ้งเลยค่ะดังนั้นข้อนี้เราจะตอบ C is writing. Number 1. The biographer of one of the oldest citizens is writing a story about personal habits right now. Number 2. The Sardinians are famous for their relaxed lifestyle and long life. Families there often blank meals together. A Eat, B eats, C are eating, D eating. ตัวเลือกทั้ง4ตัวของโจทย์ข้อนี้คล้ายๆกับคำถามในข้อที่1ใช่ไหมคะว่าเขาจะทดสอบเราเกี่ยวกับเรื่องการใช้ tense ให้ถูกต้องในภาษาอังกฤษก็จะเห็นว่าข้อ A กับข้อ B เป็น verb ช่องที่1ส่วนในข้อ C และข้อ D มี ing ลงท้ายเหมือนกันลองมาดูซิว่าคีย์เวิร์ดที่อาจารย์จะให้อยู่ในโจทย์คือคำว่าอะไรที่บ่งบอกว่ากิจกรรมในที่นี้คือคำว่า eat ซึ่งแปลว่าการรับประทานอาหารมันเป็นเรื่องจริงที่เขากินด้วยกันทุกๆวันหรือว่ากำลังอธิบายว่ากำลังกินอยู่ตอนนี้คีย์เวิร์ดที่อาจารย์จะให้ก็คือคำว่า often ตัวนี้เป็นความถี่บ่งบอกว่าสิ่งที่เราท
กิจกรรมนั้นๆเกิดขึ้นเป็นประจำอยู่บ่อยๆในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า adverb of frequency เคยได้ยินไหมคะ มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย always usually often sometimes rarely แล้วก็ never ถ้าเราเจอคำเหล่านี้ verb ที่ตามหลังมาจะต้องเป็น verb ช่องที่1เพราะว่าบ่งบอกถึงพฤติกรรมที่เกิดขึ้นแบบบ่อยๆตัวเลือกที่ตัดได้ง่ายๆเลย2ตัวได้ไหมคะเราจะตัดเซตไหนเอ่ยระหว่างเซต A B หรือว่า C D เราจะตัดเซต C กับ D ออกเพราะว่ามี ing เหมือนกัน verb คำว่า eat จะมี s หรือว่าไม่มีเราต้องกลับไปดูที่ประธานเจอประธานไหมคะคำว่า families มี s ด้วย families หมายถึงหลายๆครอบครัวมาทานอาหารด้วยกันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเป็นประจำ verb ที่ถูกต้องที่เราจะเลือกก็คือข้อ A เดี๋ยวอาจารย์จะมาแปลให้นิดนึงนะคะ Sardinians ก็คือประชากรที่อยู่ในหมู่เกาะอยู่ในประเทศอิตาลีประชากรที่อาศัยอยู่ในหมู่เกาะนี้ก็จะเป็นที่รู้จักกันดีว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างไม่เร่งรีบเหมือนคนในเมืองนะคะแล้วก็บ่อยๆครั้งที่เขาจะมีการแนะนำครอบครัวเพื่อนบ้านมารับประทานอาหารร่วมกัน meals ตัวนี้ก็แปลว่าอาหาร together หมายถึงร่วมๆกันค่ะเราได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วก็คือข้อ A eat ทางประโยคก็จะได้ว่า The Sardinians are famous for their relaxed lifestyle and long life. Families there often eat meals together. Number 3. The extremely long-lived citizens of Okinawa attribute their health to the fact that they blank cycling instead of driving, as well as blank gardening and eat what they grow. A. Do, go, B. go, do. C. Go, go, D. do, do. ตัวเลือกทั้ง4ตัวจะมีคำที่เหมือนกันอยู่แค่2คำก็คือคำว่า do กับคำว่า go 2คำนี้ใช้แตกต่างกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะแล้วก็ลองดูซิว่าในโจทย์เราสามารถหาคีย์เวิร์ดเจอได้หรือเปล่าเอ่ย do เราจะใช้กับอะไรที่เป็นกิจกรรมใช้กับกีฬา martial art หรือว่าศิลปะการป้องกันตัวนั่นเองส่วนคำว่า go ประมาณ 99% อาจารย์คิดว่านะคะเราก็จะใช้กับคำที่มี ing ตามหลังค่ะได้คีย์เวิร์ดเหมือนกันไหมคะเราจะเห็นคีย์เวิร์ด2ตัวในโจทย์ก็คือคำว่า cycling และคำว่า gardening ได้คีย์เวิร์ดแล้วนะคะสำหรับข้อนี้ก็มาดูกันเลย cycling ลงท้ายด้วย ing อาจารย์บอกว่า 99% เราจะต้องใช้คำนำหน้าคือคำว่า go มาดูที่ตัวเลือกค่อยๆเปรียบเทียบกันไปเนาะเราก็จะตัดข้อ A กับข้อ D ออกเพราะว่าใช้คำว่า do ค่ะคีย์เวิร์ดตัวที่2 gardening คือการทำสวนถึงแม้ว่าจะลงท้ายด้วย ing ก็จริงแต่โดยความหมาย gardening หมายถึงการทำสวนซึ่งเป็นกิจกรรมจำได้ไหมนะอาจารย์ให้คำว่าอะไรเอ่ยที่ใช้กับสิ่งที่เป็นกิจกรรมคำว่าดูเราใช้กับกิจกรรมเราใช้กับศิลปะการป้องกันตัวได้คำตอบเหมือนกันไหมคะดังนั้นข้อที่ถูกต้องของเราก็คือข้อ B. Go, do. The extremely long-lived citizens of Okinawa attribute their health to the fact that they go cycling instead of driving, as well as do gardening and eat what they grow. แปลรวมๆก็จะได้ว่าประชากรที่อยู่ในโอคินาวาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีและก็มีชีวิตที่ยาวนานมากกว่าประชากรประเทศอื่นๆเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะเขาเลือกที่จะปั่นจักรยานแทนการขับรถคำว่า instead of แปลว่าแทนที่นะคะแล้วเขาก็เลือกที่จะกินพืชผักสวนครัวที่เขาปลูกเองแทนที่จะไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ Number 4 Even though we like to blank cards, we also like to go outside and blank yoga every morning. A. Do, play. B. Play, do. C. Go, do. D. Play, play.
จากตัวเลือกที่ให้มาของโจทย์ข้อนี้เราจะเห็นว่ามีอยู่2คำที่เราเรียนไปแล้วว่าหลักการใช้เราใช้กันยังไงก็คือคำว่า do เราจะใช้กับกิจกรรมใช้กับศิลปะการป้องกันตัวคำว่า go 99% เราจะใช้กับคำที่ตามหลังด้วย ing ส่วนคำใหม่คำนี้คือคำว่า play เราจะใช้กับ games อย่างเช่น play games musical instrument หมายถึงเครื่องดนตรีอย่างเช่น the piano the guitar แล้วเราก็จะใช้ play กับกีฬาที่นับแต้มได้ด้วยอย่างเช่น football badminton ก่อนที่เราจะหาคำตอบไปดูคีย์เวิร์ดกันเลยค่ะตัวแรกคือคำว่า cards หมายถึงไพ่ดูที่รูปภาพทางด้านซ้ายมือได้เลยนะคะแล้วเราก็ลองคิดตามอาจารย์ด้วยว่าเวลาเราเล่นไพ่เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราชนะอีกคนหนึ่งต่อมาคีย์เวิร์ดตัวที่2คือคำว่าโยกะในภาษาไทยเราเรียกว่าโยคะคือกิจกรรมชนิดหนึ่งที่เราทำสำหรับการออกกำลังกายเราทราบความหมายและกฎการใช้แล้วมาตัดตัวเลือกกันเลยค่ะเราจะตัดข้อ A เพราะว่าดูเราใช้กับกิจกรรมใช้กับศิลปะการป้องกันตัวข้อต่อไปเราตัด C ออกเพราะว่า go verb ที่ตามหลังมาจะต้องมีรูปฟอร์มของ ing ข้อ B กับข้อ D ใช้คำว่า play ทั้งคู่ดังนั้นถูกต้องเพราะว่าการเล่นไพ่จะแพ้หรือชนะเราต้องนับแต้มมาดูตัวที่2คีย์เวิร์ดคือคำว่าโยกะเป็นกิจกรรมชนิดหนึ่งเราใช้คำว่าdo กับกิจกรรมดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ B boy Play. Do. Number 4. Even though we like to play cards, we also like to go outside and do yoga every morning. Number 5. Someone who runs is usually called a runner. However, someone who does any sport is called blank. A. An athlete. B. A gymnast. C. A footballer. D. A competitor. ข้อที่ 5 เป็นการทดสอบเกี่ยวกับคลังคำศัพท์ที่เรามีอยู่เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ความหมายของแต่ละข้อไปพร้อมๆกันเลยค่ะตัวแรก an athlete หมายถึงนักกีฬาข้อ B a gymnast ข้อนี้ดูดีๆมีรากศัพท์คำว่า gym นักกีฬายิมนาสติกนั่นเองข้อ C a footballer เห็นรากศัพท์คำว่าฟุตบอลหมายถึงกีฬาฟุตบอลเติม er ลงไปกลายเป็นผู้เล่นทันทีในการเรียกแบบนี้ก็เป็นชาวบริติชเรียกกันแต่ถ้าเกิดเป็นอเมริกันเราจะเรียกว่า A football player. ข้อสุดท้าย a competitor หมายถึงผู้เข้าร่วมการแข่งขันในข้อนี้ให้ผู้เรียนนึกถึงภาพกิจกรรมอย่างเช่นกิจกรรมวันปีใหม่เราจะมีการกินวิบากแบบนั้นเขาเรียกว่า competitors ได้ความหมายครบหมดแล้วนะคะลองมาดูกันซิข้อนี้จะต้องอาศัยการแปลนิดนึงคีย์เวิร์ดตัวแรกที่อาจารย์จะให้ก็คือคำว่า sport คำนี้แปลว่ากีฬาตัวเลือกทั้ง4ตัวนี้ข้อไหนนะที่ไม่ได้เกี่ยวกับกีฬาเราได้เหมือนกันไหมคะเราจะได้ข้อ D เพราะว่า competitor หมายถึงคนที่เข้าร่วมกิจกรรมไม่ต้องเกี่ยวกับกีฬาค่ะคำต่อไปก็คือคำว่า any มันไม่ได้มีการระบุว่าเป็นกีฬาชนิดใดชนิดหนึ่งอันไหนก็ได้ดังนั้นตัวที่ระบุเฉพาะเจาะจงจึงเป็นข้อที่ไม่ถูกต้องข้อไหนเอ่ยที่ไม่ถูกต้องข้อ B gymnast หมายถึงคนเล่นยิมนาสติกข้อ A กับข้อ C ข้อไหนที่ไม่ใช่เพราะอะไรข้อ C ไม่ถูกต้องเนื่องจากว่าเป็นการระบุว่าเป็นกีฬาฟุตบอลค่ะข้อ A ที่ถูกต้องเพราะว่า athlete หมายถึงนักกีฬาชนิดไหนก็ได้ตรงกับคีย์เวิร์ดพอดีเลยคือคำว่า any sport คำตอบที่ถูกต้องก็คือ An athlete. Number 5 should be someone who runs is usually called a runner. However, someone who does any sport is called an athlete. ในที่นี้ก็มีการยกตัวอย่างมาว่าคนที่วิ่งเขาก็จะเรียกว่านักวิ่งแต่คนที่เล่นกีฬาอะไรก็ได้เราจะเรียกว่านักกีฬาหรือในภาษาอังกฤษคือคำว่า an athlete. Number 6. Many people are against competition in schools because they think that blank to win and lose is not important for a child's education. A. Learn. B. Learning.
C learns. D To learning. โจทย์ให้ choice มาเหมือนกันเลยมีรากศัพท์คือคำว่า learn หมายถึงการเรียนรู้ดังนั้นเราจะต้องมาดูว่า grammar ที่เราควรจะมองหา keyword ในโจทย์ข้อนี้คือคำว่าอะไรบ้างตัวแรกที่อาจารย์จะให้ก็คือคำว่า that ตัวนี้เป็น relative clause ส่วนใหญ่และโครงสร้างที่ตามหลังมาก็จะต้องเป็นคำนามคำนามทำยังไงได้บ้างนะก็คือการที่เราเอา verb มาเติม ing ให้เป็น gerund ในภาษาอังกฤษสิ่งที่เราจะตัดก็คือข้อ A กับข้อ C ออกก่อนเลยเพราะว่าไม่มี ing แล้วข้อ B กับข้อ D ล่ะเราควรจะตัดข้อไหนออกดีตัดข้อ deduct ออกเพราะเห็นคำว่า to เป็นตัวบ่งบอกว่าคำที่ตามหลังมาส่วนใหญ่จะต้องเป็น verb ช่องที่1นะคะคำตอบที่เราได้มาก็จะดูนะคะตรงตามที่อาจารย์อธิบายไป learn เป็น verb ทำยังไงให้เป็น subject ก็เอา ing มาต่อท้ายข้อนี้จึงตอบข้อ B. Learning. Many people are against competition in schools because they think that learning to win and lose is not important for a child's education. อาจารย์ชอบความหมายในข้อนี้มากๆเลยนะคะเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับการที่มองสถานศึกษาเป็นการแข่งขันเพื่อหาคนที่เรียนเก่งกว่าหรือเรียนไม่เก่งเพราะจริงๆแล้วการศึกษานั้นคือการเรียนรู้ต่างหากค่ะเช่นเดียวกันกับผู้เรียนนะคะการที่เราทำข้อสอบไม่ถูกทั้งหมดไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่งแต่ความสำคัญอยู่ที่ว่าเราได้เรียนรู้มากน้อยขนาดไหนในขณะที่เราได้ทำข้อสอบผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ Number 7 Muhammad Ali was a famous boxer who said that he never thought blank A of lose, B losing, C lose to, D of losing. grammar ในข้อที่ 7 นี้เป็นการทดสอบความรู้ว่าเรารู้จักเข้าใจการใช้ ing ได้ในฟอร์มแบบไหนบ้างอาจารย์จะอธิบายลักษณะกฎคร่าวๆอยู่3กฎด้วยกันนะคะลองคิดตามแล้วก็อย่าลืมมองที่คำตอบด้วยนะคะว่าถ้าเป็นเราจะเลือกข้อไหนดีกฎของการใช้ ing ข้อแรกถ้า verb อยู่ต้นประโยคอยู่ไม่ได้ถูกต้องไหมคะต้องเปลี่ยนเป็นคำนามโดยการใส่ ing กฎข้อที่ 2จะต้องหา emotional verb emotional verb คืออะไรบ้าง verb ความรู้สึกอย่างเช่นคำว่า like คำว่า love ถ้าเราเห็นคำเหล่านี้เมื่อไหร่ปุ๊บขีดเส้นใต้เอาไว้ก่อนแล้วก็ดูซิว่าถ้า verb ตามหลังมา verb ตัวนั้นจะต้องใส่เป็นฟอร์มของ ing ยกตัวอย่างเช่น I love watch TV watch เป็น verb ช่องที่ 1ตามหลัง emotional verb ก็คือคำว่า love ดังนั้นจะต้องใส่ ing ที่ watch ก็จะกลายเป็น I love watching TV กฎข้อที่ 3 เราจะต้องมองหา prepositions อย่างเช่นคำว่า for of about at ยกตัวอย่างแค่นี้พอนะครับถ้าเราเห็น preposition ขีดเส้นใต้เอาไว้ verb ที่ตามหลังมาจะต้องมีฟอร์มของ ing ด้วยเช่นกันอาจารย์อธิบายครบกฎ3ข้อดูสิคะข้อ A เราตอบได้ไหมเราเห็นคำว่า of มี preposition นี่นาแต่ lose เป็น verb ช่องที่ 1ไม่ได้เติมหลังด้วย ing ดังนั้นตัดออกเลยค่ะข้อ B lose เป็น verb เติม ing แต่ว่าไม่ได้อยู่ต้นประโยคดังนั้นข้อนี้ตัดออกค่ะข้อ C ถูกต้องไหมนะเห็นคำว่า to ถ้าเห็นคำว่า to จะต้องตามหลังด้วย verb ช่องที่ 1แต่เห็นไหมคะว่าหลังจากคำว่า thought ไปแล้วตัวสุดท้ายที่ต่อจากคำว่า to เป็น period ไม่สามารถทำได้เราจึงตัดข้อ 4 ออกเช่นกันค่ะเราได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วนะคะ lose เป็น verb ที่ตามหลัง preposition เราจะต้องใส่ ing ด้วยคำตอบที่ถูกต้องก็คือ of losing. Muhammad Ali was a famous boxer who said that he never thought of losing. Number 8 There are places in the world where animal transport blank motorized vehicles A is more popular, B are as popular, C are so popular that, D is as popular as. มองดูที่ตัวเลือกจะมีคำที่คล้ายๆกันซะส่วนใหญ่ก็คือคำว่า as เห็นไหมคะถ้า as ลักษณะตรงนี้จะนึกถึงอะไรเอ่ยเป็นการเปรียบเทียบขั้นเท่ากันในภาษาอังกฤษเรียกว่า equative
เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาดูโครงสร้างในการใช้กฎ equative ในภาษาอังกฤษนะคะอาจารย์จะให้เราดูที่ keyword ก่อนก็คือตัวแรกคำว่า animal transport ก็คือการเดินทางโดยใช้สัตว์เป็นยานพาหนะเหมือนภาพที่อาจารย์โชว์อยู่ด้านล่างนะคะอีกคำหนึ่งที่อาจารย์จะให้ก็คือคำว่า motorized vehicles เราจะต้องมองหารากศัพท์ให้เจอในข้อนี้เราจะเห็นคำว่า motor เราก็จะนึกถึงอะไรนึกถึงเครื่องยนต์ vehicles หมายถึงยานพาหนะนะคะอย่างเช่นรถบัสรถยนต์ที่เราขับรถมอเตอร์ไซค์เราจะเห็นว่าเป็นการเปรียบเทียบการใช้ยานพาหนะที่แตกต่างกันคือการใช้ยานพาหนะโดยใช้สัตว์กับการใช้ยานพาหนะที่มีเครื่องยนต์มาดูโครงสร้างการใช้การเปรียบเทียบขั้นเท่ากันค่ะดูโครงสร้างตรงนี้นะคะว่าการเปรียบเทียบขั้นเท่ากันเราจะใช้อย่างไรบ้างแน่นอนเราจะต้องมีประธานสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ verb be is am are หรือบางทีก็เป็น was were ก็ได้ถ้าเป็นการเปรียบเทียบในอดีตโครงสร้างสีเขียวๆจะเห็นว่าจะมี as ข้างหน้าแล้วก็มี as ข้างหลังให้นึกถึงตาช่างเวลาเราชั่งของถ้ามันเท่ากันตาช่างก็ต้องอยู่ในระนาบเดียวกันส่วนคำตรงกลางคือ adjective เป็นการบ่งบอกลักษณะว่ามันเป็นยังไงบ้างสูงเท่ากันยาวเท่ากันใหญ่เท่ากันผอมเท่ากัน adjective ตรงนี้ถ้าเป็นการเปรียบเทียบขั้นเท่ากันเราจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเราจะไม่เติม er เราจะไม่เติม est ได้โครงสร้างเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาดูนะคะว่าสิ่งที่เขาเปรียบเทียบตัวแรก animal transport แล้วก็เปรียบเทียบกับคำว่า motorized vehicles animal transport ดังนั้น verb be is am are เราใช้ตัวไหนคะเราใช้ is ข้อ A มี is เก็บเอาไว้ก่อนข้อ B มี are เราตัดทิ้งได้เลยข้อ C เราก็ตัดทิ้งด้วยเหตุผลเดียวกันเพราะใช้ are เหลือข้อ A กับข้อ D ลองเปรียบเทียบโครงสร้างที่อาจารย์ให้เราก็จะรู้เลยว่าคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือข้อ D dog เพราะตรงตามโครงสร้างมี as ข้างหน้าแล้วก็มี as ข้างหลังคำตรงกลางเป็น adjective ที่ไม่เปลี่ยนรูปเลยเราก็ต้องมาดูว่าข้อ A ทำไมถึงไม่ใช่เราจะเห็นการเปรียบเทียบเราเอาทั้งสองคำไปรวมกันตัวแรกคือคำว่า as เป็นการเปรียบเทียบขั้นเท่ากันส่วนคำว่า more เป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่า comparative เราไม่สามารถเอาคำทั้งสองคำมารวมกันได้นะคะจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง is more popular than หรือว่า is as popular as นั่นคือการเปรียบเทียบการใช้โครงสร้างในภาษาอังกฤษค่ะ The correct answer is D. Number 8. There are places in the world where animal transport is as popular as motorized vehicles. ก็เป็นการเปรียบเทียบว่าในหลายๆที่เนี่ยการใช้สัตว์เป็นยานพาหนะเป็นที่นิยมเท่าๆกันกับคนเมืองที่ใช้เครื่องยนต์เป็นยานพาหนะค่ะ Number 9 Taxis are easy to find in most big cities, but they blank public transport. A Aren't as expensive. B Are as cheap as. C Aren't as cheap as. D Are much more expensive as. โจทย์ในข้อที่ 9 ก็เป็นการทดสอบเราเกี่ยวกับเรื่องการเปรียบเทียบขั้นเท่ากันเพราะเราจะเห็นคำว่า as ทีนี้ก่อนที่อาจารย์จะมาเฉลยให้เราลองคิดดูสิคะว่า A B C D ข้อไหนที่เราควรจะตัดทิ้งตั้งแต่ข้อแรกเลยเพราะว่าอะไรสิ่งที่เราจะตัดทิ้งตั้งแต่ข้อแรกเลยก็คือข้อ D ลองคิดตามนะคะว่าทำไมถึงเราตัดออกเพราะเราเห็นคำว่า more เป็น comparative แล้วก็เห็นคำว่า as เป็น equative อยู่ด้วยกันไม่ได้ตัวเลือกในข้อที่ 9 ที่แตกต่างกันจากข้อที่ 8 ก็จะเห็นคำว่า aren't เป็นรูปปฏิเสธแต่โครงสร้างก็ยังเหมือนเดิมอยู่จำโครงสร้างได้ไหมคะถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูค่ะเห็นไหมคะว่าโครงสร้างเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแต่จะมีคำว่า not มาเป็นรูปฟอร์มของปฏิเสธเรามาดูนะคะว่าข้อไหนที่ไม่เหมือนกับโครงสร้างเทียบกันแบบนี้เราจะพลาดไม่ได้แล้วนะข้อ A ตัดออกไหมคะเหตุผลที่เราตัดออกเพราะอะไรเอ่ยการเปรียบเทียบขั้นเท่ากันจะต้องมี as หน้ากับ as หลังในข้อ A มี as ข้างหน้า as เดียวดังนั้นเราจึงตัดออกค่ะ
ข้อ B กับข้อ C ถ้าเราเปรียบเทียบในด้านโครงสร้างก็จะเห็นว่าตาม grammar แล้วถูกต้องหมดเลยเพียงแต่ว่าข้อ B เป็นการเปรียบเทียบขั้นเท่ากันแล้วก็ข้อ C เป็นการเปรียบเทียบข้อมูลที่ไม่เท่ากันหรือว่าไม่เหมือนกันนั่นเองดังนั้นก็ต้องมาดูที่ความหมายคีย์เวิร์ดตัวแรกที่อาจารย์จะให้ก็คือคำว่า taxis อีกตัวหนึ่งก็คือคำว่า public transport หมายถึงการขนส่งสาธารณะก็คืออย่างเช่นรถเมล์รถ2 แถวเป็นต้นคีย์เวิร์ดอีกหนึ่งตัวที่เราจะพลาดไม่ได้ก็คือความหมายของ adjective ในข้อนี้คือคำว่า cheap แปลว่าถูกดังนั้นเราลองมาเปรียบเทียบกันดูนะคะว่าการใช้โดยสารโดย taxis กับใช้การขนส่งสาธารณะแบบไหนถูกกว่ากันหรือว่าถูกเท่ากันข้อมูลที่ไม่เท่ากันเราจะต้องมีคำว่า not มาด้วยดังนั้นข้อนี้เราจึงตอบข้อ C เพราะว่าการขนส่งโดยใช้รถแท็กซี่มันไม่ได้ถูกเท่ากับที่เราจะไปรถเมล์ค่ะตัวเลือกที่เราตอบก็คือ C. Aren't as cheap as. Taxis are easy to find in most big cities, but they aren't as cheap as public transport. การเรียกแท็กซี่ในเมืองใหญ่ๆเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกเท่ากับเราเดินทางโดยขนส่งสาธารณะค่ะ Number 10 Because private cars can be driven almost anywhere at any time, they are very blank. A Convenient. B Expensive. C Frequent. D Reliable. มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะในโจทย์ข้อนี้เขาจะทดสอบเราเกี่ยวกับความหมายของคำศัพท์ต่างๆคำที่เขาให้มาทั้งหมดนี้เป็น adjective เป็นการบ่งบอกลักษณะมาดูความหมายไปพร้อมๆกันกับอาจารย์นะคะข้อแรก convenient หมายถึงสะดวกอย่างเช่นปกติแล้วเราจะต้องไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากไปล่ะเราก็สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตแบบนี้เขาเรียกว่าสะดวกตัวที่2 expensive หมายถึงแพงราคาสูงข้อ C frequent หมายถึงบ่อยๆเป็นประจำข้อ D reliable หมายถึงน่าเชื่อถือหรือไว้ใจได้เดี๋ยวอาจารย์ลองยกตัวอย่างให้ดูนะคะสำหรับบางคนที่นึกภาพไม่ออกอย่างเช่นครั้งหนึ่งอาจารย์ไปประเทศเยอรมนีในขณะที่อาจารย์รอรถอยู่เนี่ยบ้านเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าเมื่อไหร่รถเมล์สายนี้จะมานะแต่ถ้าเกิดเป็นที่เยอรมนีเนี่ยค่ะเราจะเห็นเป็นลักษณะของนาฬิกานับถอยหลังเลยนะคะในขณะที่วินาทีสุดท้ายผ่านไปปุ๊บเราจะเห็นว่ารถไฟมาจอดทันทีแบบนี้เขาเรียกว่า reliable ค่ะทราบความหมายกันไปแล้วก็กลับมาดูที่คีย์เวิร์ด private cars private cars ก็หมายถึงรถยนต์ส่วนตัวข้อไหนนะที่เราจะสามารถตัดทิ้งได้เลยดูตามความหมายที่อาจารย์ให้ไปก่อนหน้านี้เราจะตัดทิ้งก็คือข้อ C frequent หมายถึงมาบ่อยๆมาเป็นประจำส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้กับรถขนส่งสาธารณะค่ะคีย์เวิร์ดอีก2ตัวที่อาจารย์จะให้ก็คือคำว่า anywhere หมายถึงที่ไหนก็ได้อีกตัวหนึ่งก็คือคำว่า anytime หมายถึงเวลาไหนก็ได้นำความหมายของคีย์เวิร์ดเหล่านี้มารวมกันก็จะเห็นว่าไปที่ไหนก็ได้ไปตอนไหนก็ได้มีอยู่1ข้อที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยก็คือข้อ be boy เพราะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของราคาเหลืออยู่2ข้อแล้วข้อไหนล่ะจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่จะต้องเกี่ยวข้องกับรถยนต์ส่วนตัวไปทุกที่ทุกเวลาระหว่างคำว่า convenient หมายถึงสะดวกกับคำว่า reliable หมายถึงเชื่อถือได้ในเมื่อเป็นรถของเราเองเราสามารถหยุดพักที่ไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ถูกต้องไหมคะ Reliable means that you can count on it, that it's always there. Convenient means easy to use and it's always there. However, D includes the ability to start and use at all times, and we know private cars don't always start. For example, if you run out of gas. For example, if the battery goes dead. Or if you haven't changed the oil in a while, sometimes the car doesn't start. However, it's always there in the driveway waiting for you, so therefore it is always convenient. อย่างที่อาจารย์โรเบิร์ตอธิบายไปนะคะว่า convenient คือสะดวกเราเข้าถึงได้ในเมื่อมันเป็นรถของเรามันก็จอดอยู่หน้าบ้านเราตลอดเลยคำว่า reliable เนี่ยหมายถึงว่า
มันจะต้องใช้งานได้เสมอแต่เคยเป็นบ้างไหมคะเราลืมเติมน้ำมันบางครั้งแบตเตอรี่ก็หมดก็แสดงว่าบางครั้งรถอยู่ก็จริงแต่ว่าเราไม่สามารถใช้รถยนต์ได้ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า convenient คือมันอยู่กับตัวเราจะไปไหนตอนไหนก็ได้ Number 10 should be because private cars can be driven almost anywhere at any time, they are very convenient. อธิบายครบจบสมบูรณ์แบบไปแล้วทั้ง 10 ข้อ พอจะจับแพทเทิร์นของการทำข้อสอบ Grammar ได้มากน้อยขนาดไหนคะ อย่าลืมเล่าสู่ให้อาจารย์ฟังบ้าง พบกันใหม่กับวิดีโอหน้าค่ะ Thank you so much for watching. We hope that you learned something new today. Please like and comment below our videos. We really appreciate that. And if you'd like to see more of our videos, please subscribe to our channel, Eastland English. ถ้าไม่อยากพลาดข้อสอบใหม่ๆ แล้วก็เรียนรู้เทคนิคการทำข้อสอบอย่าลืมกดติดตามที่กระดิ่งนะคะ See you next time. See you around Bye-bye. Bye